people united. Lovely to see all of you. Free crowd sign. Stay on campus, watch your phones. เป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้วที่นักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วสหรัฐโปรปาเลสไตน์รวมตัวประท้วงต่อต้านสงครามในฉนวนกาซาจนลุกลามบานปลายแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับกลุ่มนักศึกษาที่ประท้วงไปแล้วหลายร้อยคนก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมหวาดกลัวแต่อย่างใดนักศึกษากลับมาตั้งเต็นท์บนสนามหญ้าหน้ามหาวิทยาลัยหลายสิบแห่งนับตั้งแต่ในแคลิฟอร์เนียไปจนถึงนิวอิงแลนด์ซึ่งก็ได้ปักหลักประท้วงแบบเดียวกันการชุมนุมของนักศึกษาจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในมหาวิทยาลัยต่างๆถึงขอบเขตของเสรีภาพในการแสดงออกและคำพูดแสดงความเกลียดชังซึ่งฝ่ายสนับสนุนอิสราเอลก็กล่าวหาอีกฝ่ายว่ามีส่วนร่วมในการต่อต้านชาวยิวเนมัดมีนุสชาฟิกอธิการบดีหญิงของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียกล่าวในแถลงการณ์ว่าช่วงหลายวันแห่งการเจรจานำไปสู่ความล้มเหลวพยายามโน้มน้าวผู้ประท้วงที่ปักหลักแสดงการต่อต้านสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซาหรือเต็นท์ออกไปโดยมหาวิทยาลัยส่งจดหมายไปยังผู้ประท้วงในตอนเช้าของวันจันทร์ยื่นคำขาดให้นักศึกษาสลายการชุมนุมภายในเวลา 14 นาฬิกาและให้ลงนามในแบบฟอร์มรับทราบว่าการเข้าร่วมชุมนุมจะทำให้สถานะนักศึกษาถูกระงับและไม่ได้รับสิทธิ์เรียนต่อซึ่งต่อมาในช่วงเย็นเบนชางโฆษกมหาวิทยาลัยเผยว่าเริ่มระงับสถานะนักศึกษาแล้วในคำแถลงก่อนหน้านี้ชาฟิกกล่าวว่ามหาวิทยาลัยโคลัมเบียจะไม่ขายทรัพย์สินที่สนับสนุนกองทัพอิสราเอลซึ่งเป็นข้อเรียกร้องหลักของผู้ประท้วงแต่เธอกลับเสนอที่จะลงทุนในด้านสุขภาพและการศึกษาในฉนวนกาซาและทำให้การลงทุนของมหาวิทยาลัยมีความโปร่งใสมากขึ้นอย่างไรก็ตามผู้ประท้วงให้คำมั่นว่าจะปักหลักค้างคืนในวิทยาเขตแมนฮัตตันต่อไปจนกว่าโคลัมเบียจะบรรลุข้อเรียกร้อง3ประการได้แก่การเลิกลงทุนในอิสราเอลการแสดงความโปร่งใสในด้านการเงินของมหาวิทยาลัยและการนิรโทษกรรมสำหรับนักศึกษาและคณาจารย์ที่ถูกลงโทษทางวินัยจากการมีส่วนร่วมในการประท้วงผู้นำของกลุ่มพันธมิตรการแบ่งแยกสีผิวนักศึกษาโคลัมเบียกล่าวในแถลงการณ์ที่อ่านในการแถลงข่าวหลังเส้นตายว่ากลยุทธ์สร้างความหวาดกลัวที่น่ารังเกียจเหล่านี้ไม่มีความหมายใดเลยเมื่อเทียบกับการเสียชีวิตของชาวปาเลสไตน์กว่า 34,000 คนเราจะไม่ยุติจนกว่าโคลัมเบียจะตอบสนองข้อเรียกร้องของเราผู้ประท้วงหลายร้อยคนสวมผ้าพันคอของชาวปาเลสไตน์เดินขบวนเป็นวงกลมด้านนอกเต็นท์ตะโกนว่าเปิดเผยปลดออกเราจะไม่หยุดเราจะไม่พักการประท้วงในมหาวิทยาลัยขณะนี้ยังลุกลามไปถึงแคนาดาและฝรั่งเศสโดยที่ไซเอนโพมหาวิทยาลัยชั้นนำในปารีสเมื่อวันจันทร์ตำรวจเข้าทำการรื้อเต็นท์ออกไปต่อมานักศึกษาหลายสิบคนก็กลับเข้ามาตั้งเต็นท์บริเวณลานของมหาวิทยาลัยสวอนอีกครั้งหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้แจ้งให้นักศึกษาที่เคลื่อนไหวสนับสนุนปาเลสไตน์ต้องถูกพักการเรียนและสถานะนักศึกษาก็จะถูกระงับรวมถึงการที่ทางมหาวิทยาลัยล้มเหลวในการเจรจากับผู้ประท้วงให้รื้อเต็นท์ออกจากมหาวิทยาลัยล่าสุดผู้ประท้วงได้เข้าไปในแฮมิลตันฮอลล์อาคารสไตล์นีโอคลาสสิกอายุ118 ปีซึ่งเป็นศูนย์กลางของการประท้วงในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960และได้ทำการยึดอาคารพร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นฮินฮอลเพื่อเป็นเกียรติแก่ฮินราจาบเด็กหญิงชาวปาเลสไตน์ผู้พลีชีพวัย6 ขวบที่ถูกสังหารด้วยน้ำมือของกองกำลังอิสราเอลซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียทีนี้การเข้ายึดอาคารใช้เวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้นด้านผู้ประท้วงที่อยู่ด้านนอกอาคารหลายร้อยคนก็ได้ช่วยกันหาสิ่งกีดขวางปิดกั้นประตูซึ่งก็มีผู้ประท้วงหลายคนสวมหมวกกันน็อกแว่นตานิรภัยถุงมือและหน้ากากยืนคุมเชิงอยู่ที่ทางเข้าด้วยจากนั้นไม่กี่นาทีหลังจากที่ผู้ประท้วงเข้าไปในอาคาร
เจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กก็มาถึงและอยู่ด้านนอกของประตูมหาวิทยาลัยซึ่งตำรวจบอกว่าจะบุกเข้าไปภายในได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นทันทีผู้ประท้วงกล่าวว่าพวกเขาวางแผนที่จะอยู่ในห้องโถงจนกว่ามหาวิทยาลัยจะตกลงที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้อง3ประการได้แก่เลิกลงทุนในอิสราเอลแสดงความโปร่งใสในด้านการเงินของมหาวิทยาลัยและนิรโทษกรรมสำหรับนักศึกษาและเหล่าอาจารย์ที่ถูกลงโทษทางวินัยจากการมีส่วนร่วมในการประท้วงอย่างไรก็ดีสำนักกิจการสาธารณะของมหาวิทยาลัยออกแถลงการระบุว่านักศึกษาที่เข้ายึดอาคารนี้ต้องถูกไล่ออกผู้ประท้วงได้รับโอกาสออกไปอย่างสันติแล้วแต่กลับเลือกปฏิเสธและกำลังทำให้สถานการณ์บานปลายขณะที่จอห์น เคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าประธานาธิบดีโจ ไบเดนมองว่าการเข้ายึดอาคารในมหาวิทยาลัยเป็นแนวทางที่ผิดอย่างยิ่งนั่นไม่ใช่ตัวอย่างของการประท้วงอย่างสันติคำพูดแสดงความเกลียดชังและสัญลักษณ์แสดงความเกลียดชังไม่ได้มีในประเทศนี้นักศึกษาส่วนน้อยไม่ควรไปขัดขวางการศึกษาที่ถูกต้องตามกฎหมายของนักศึกษาส่วนที่เหลือและนักศึกษาที่จ่ายเงินเพื่อเข้าไปเรียนและต้องการศึกษาก็ควรจะสามารถทำเช่นนั้นได้โดยไม่หยุดชะงัก The Washington Post สื่อสหรัฐก็รายงานว่านักศึกษาชาวยิวก็กำลังฟ้องร้องมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเนื่องจากไม่สามารถให้ความคุ้มครองที่เพียงพอแก่พวกเขาได้ท่ามกลางการประท้วงต่อต้านอิสราเอลที่ปะทุขึ้นในมหาวิทยาลัยโดยการที่มหาวิทยาลัยตัดสินใจให้มีการเรียนทางออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่รู้สึกไม่ปลอดภัยทำให้เกิดประสบการณ์การศึกษาที่แตกต่างกันมากสำหรับนักศึกษาชาวยิวและที่ไม่ใช่ชาวยิวนอกจากนี้นักศึกษาชาวยิวยังกล่าวหาด้วยว่าผู้ประท้วงยุยงให้เกิดความรุนแรงต่อนักศึกษาชาวยิวอย่างเปิดเผยทำให้พวกเขาไม่สามารถมีส่วนร่วมในการพูดได้อย่างเสรีทั้งที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเกือบ2 สัปดาห์ของการประท้วงต่อต้านสงครามอิสราเอลได้แพร่กระจายความรุนแรงไปทั่วสถาบันอุดมศึกษาทั่วทั้งสหรัฐซึ่งบางครั้งก็กลายเป็นการต่อต้านชาวยิวและการข่มขู่นักศึกษาชาวยิวขณะนี้มีผู้ประท้วงถูกจับกุมไปแล้วประมาณ900 คนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ